ดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังรายการลำโพงข่าวชาวนครนายกที่เคารพครับวันนี้ผมชัยยันต์ พงศ์สบุตรประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกได้พาทีมงานได้มาเดินทางมาที่โรงเรียนทหารการสัตว์อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับวันนี้ก็เลยเดินทางมาแล้วก็อยากจะนำสิ่งดีๆของโรงเรียนทหารการสัตว์ไปเผยแพร่ภาพแล้วก็ออกอากาศผ่านทางรายการลำโพงข่าวชาวนครนายกนะครับก็อยากให้ท่านพันเอกเฉลิมเกียรติทองสิริรองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารการสัตว์ได้พูดคุยเล่าให้พี่น้องประชาชนว่าภารกิจของโรงเรียนทหารการสัตว์นี้ทำอะไรบ้างครับผมครับขอบคุณครับในส่วนของโรงเรียนทหารการสัตว์นะครับเราจะมีภารกิจด้วยกัน2ประการนะครับประการแรกนะครับก็เป็นการเรียนการสอนของเหล่าทหารการสัตว์นะครับในเหล่าทหารการสัตว์เนี่ยจะต้องนายทหารใน10พนักงานราชการนะครับจะต้องมาเรียนที่นี่นะครับที่นี่จะมีอยู่ด้วยกัน3แผนกวิชานะครับประกอบด้วยแผนกวิชาสัตวแพทย์แผนกวิชาเกษตรกรรมและแผนกวิชาทหารทั่วไปในส่วนของโครงการเกษตรรวมใจนะครับกิจกรรมก็จะมีอยู่4กิจกรรมโดยมีท่านอาจารย์วินัยนะครับท่านอาจารย์วินัยพุกศรีสุขเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนของโครงการเกษตรรวมใจทั้งหมนะครับในตำแหน่งรองผู้อำนวยการกองการศึกษาเนี่ยผมก็ลงมาดูบริหารให้กิจกรรมดำเนินการแต่ว่าแรงงานที่ลงมาหลักๆก็จะเป็นนักเรียนในหลักสูตรของโรงเรียนแล้วช่วงหลังเนี่ยที่ว่าทหารก่อนปลดเกษียณเนี่ยที่ในช่วงแรกมาเรียนตอนนี้ยังมีไหมฮะตอนนี้ก็จะเป็นทหารของกรมการสัตว์ทหารพันลอซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงส่วนทหารในภูมิภาคเนี่ยทุกกองทัพภาคเขามีฐานการเรียนรู้แบบนี้ซึ่งลอกแบบไปจากโครงการลอกแบบจากต้องดูต้นแบบจากเราไปดูของจริงกันได้ไหมครับได้ครับเดี๋ยวเผื่อที่ว่าจะได้ช่วยแนะนำระหว่างการชมบรรยายประกอบการชมอีกครั้งหนึ่งครับยินดีครับขอบคุณมากครับครับท่านผู้ชมรายการลำโพงข่าวชาวนครนายกที่เคารพรักครับขณะนี้ผมชัยยันต์ พงศ์สบุตรประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกได้เดินทางมาที่โรงเรียนโคนมนะครับซึ่งท่านพันเอกเฉลิมเกียรติทองสิริรองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารการสัตว์ได้นำพาทางคณะของลำโพงข่าวชาวนครนายกมาที่โรงเรือนโคนมนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันครับยังมีอีกท่านหนึ่งครับอยู่กับเราตั้งแต่แรกเลยนะครับท่านพันโทอนุรักษ์การสมมุติหัวหน้าแผนกเตรียมการนะครับอยากให้ท่านมาพูดคุยในส่วนต่างๆที่ท่านดูแลอยู่ครับผมก็สำหรับตัวแผนกเตรียมการนะครับก็จะดูแลในด้านเกี่ยวกับนักเรียนนะครับในฐานนักเรียนที่เข้ามาเรียนทั้งหมดนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยจะมีทั้งในส่วนของกรมการทหารบกเป็นหลักแล้วก็ในส่วนของกองทัพบกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยในส่วนของเราจะมีการศึกษาในด้านของวิชาสัตวแพทย์นะครับซึ่งที่นี่ก็จะเป็นแหล่งศึกษาในด้านวิชาสัตวแพทย์เพราะว่าเรามีทั้งสัตว์ที่เตรียมพร้อมนะครับอย่างด้านวัวทางด้านที่นี่เป็นต้นนะครับอีกส่วนหนึ่งเราจะมีในส่วนของม้าครับแต่ตัวนี้จะอยู่ที่ตัวโรงเรียนทหารการสัตว์ในส่วนแยกที่จังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งก็จะเป็นสถานีฝึกงานให้นักเรียนเนี่ยได้ขี่ม้าด้วยนะครับทุกคนครับอย่างในโคนมนี้นะครับก็สถานที่ฝึกงานเนี่ยเราก็ยังได้เป็นมาตรฐานนะครับคือได้ทางด้านมาตรฐานฟาร์มครับได้ฟาร์มคุณภาพที่ปราศจากโรคนะครับซึ่งเรามีการทำเวชกรรมป้องกันเนี่ยในด้านเกี่ยวกับโรคปากเท้าเปื่อยก็โรคทางด้านวัณโรคทิวเบอร์คูโลซิสเนี้ยเรียบร้อยครับก็เรียกว่าดูแลในเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพของสัตว์ด้วยนะครับการป้องกันโรคภัยต่างๆด้วยนะครับต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับสวัสดีครับในโอกาสนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านพันเอกเฉลิมเกียรติทองสิริรองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารการสัตว์ไว้ณที่นี้นะครับ